คุณแม่เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมคำพูดธรรมดาที่เราเอ่ยถามลูกออกไปเพราะความรักและความเป็นห่วงกลับทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดและเดินหนีเข้าห้องไปทิ้งให้เราได้แต่มองตามหลังเขาด้วยความน้อยใจบางครั้งสิ่งที่เราถามลูกด้วยความใส่ใจนั้นอาจกลายเป็นคำถามที่กำลังทำลายจิตใจลูกของเราอยู่โดยไม่รู้ตัวค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ทุกท่านยินดีต้อนรับกลับสู่รายการล้มแม่ไม่ได้ร็อกกับแก้วแม่แก้วค่ะคุณแม่คะปัญหาความห่างเหินที่เรากำลังเผชิญอยู่นี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะสายใยความรักของเราลดน้อยลงเลยนะคะแต่มันเกิดขึ้นเพราะจังหวะชีวิตที่แตกต่างกันค่ะโลกของคนเป็นแม่ที่เกษียณแล้วมักจะสงบนิ่งและเต็มไปด้วยการเฝ้ารอคอยลูกกลับบ้านแต่ในทางตรงกันข้ามโลกของลูกวัยทำงานกลับหมุนเร็วและอัดแน่นไปด้วยความกดดันจากการแข่งขันจนบางครั้งความหวังดีของเราก็เผลอไปปะทะกับหัวใจที่กำลังเหนื่อยล้าของเขาเข้าอย่างจังค่ะวันนี้แก้วเลยรวบรวม5คำถามต้องห้ามที่คนเป็นแม่อย่างเรามักจะเผลอถามออกไปเพราะความรักมาฝากกันค่ะเรามาลองสำรวจดูนะคะว่ามีคำถามอะไรบ้างแล้วเราจะใช้ความเย็นจากธรรมะมาช่วยเยียวยาเรื่องนี้ได้อย่างไรเรามาฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะคำถามต้องห้ามข้อที่1ซื้อมาทำไมลูกเปลืองเงินเปล่าๆประโยคนี้คุ้นหูไหมคะคุณแม่แก้วอยากให้ลองจินตนาการถึงภาพนี้นะคะสมมุติว่ามีคุณแม่ท่านหนึ่งชื่อแม่พิมพ์เย็นวันศุกร์ที่รถติดแสนสาหัสนบลูกชายวัย30กว่าๆกลับมาถึงบ้านด้วยท่าทางเหนื่อยล้าเขาวางกระเป๋าทำงานลงก่อนจะหันมาส่งยิ้มกว้างพร้อมกับยื่นกล่องนาฬิกาตรวจวัดสุขภาพให้แม่พิมพ์เพราะเขาเป็นห่วงที่ช่วงนี้แม่บ่นว่าหน้ามืดบ่อยๆแต่แทนที่แม่พิมพ์จะรับมาด้วยความดีใจเธอกลับสวนกลับไปด้วยประโยคเรื่องความสิ้นเปลืองทันทีว่าซื้อมาทำไมลูกเปลืองเงินเปล่าๆแม่แก่แล้วของพวกนี้ใช้ไม่เป็นหรอกเก็บตังค์เอาไว้ใช้อย่างอื่นดีกว่าลูกคุณแม่รู้ไหมคะว่ารอยยิ้มของนบจางหายไปแทบจะในวินาทีนั้นเลยค่ะนบก้มหน้าลงแล้วตอบกลับไปเสียงเบาๆว่าผมเห็นว่ามันมีประโยชน์กับสุขภาพของแม่ผมเลยอยากให้แม่ลองใช้ดูครับในมุมมองของคนเป็นแม่เราพูดเพราะเสียดายเงินและเป็นห่วงอนาคตของเขาแต่สำหรับลูกที่ทำงานหนักมาทั้งสัปดาห์การที่เขาสามารถซื้อของดีๆให้แม่ได้มันคือความภาคภูมิใจและเป็นน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจของเขานะคะการที่เราปฏิเสธมันคือการบั่นทอนความตั้งใจอย่างรุนแรงค่ะหลักธรรมะที่จะมาแก้รอยร้าวในข้อนี้คือมุทิตาค่ะมุทิตาคือการพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นมีความสุขในที่นี้คือการพลอยยินดีเมื่อเห็นลูกมีความสุขที่ได้เป็นผู้ให้ค่ะความกตัญญูในใจลูกมีค่ามากกว่าตัวเงินนะคะครั้งต่อไปลองเปลี่ยนคำบ่นเป็นการส่งยิ้มกว้างๆแล้วบอกว่าขอบใจมากนะลูกแม่ชื่นใจที่สุดเลยที่หนูเป็นห่วงแม่เพียงแค่นี้บ้านก็จะกลับมาสว่างไสวแล้วค่ะคำถามต้องห้ามข้อที่2เมื่อไหร่ลูกจะตั้งตัวได้สักทีหรือเมื่อไหร่จะได้เลื่อนตำแหน่งประโยคนี้เรามักจะเผลอถามออกไปด้วยความหวังดีเพราะอยากเห็นเขามีความมั่นคงในชีวิตบางทีเราเห็นเพื่อนรุ่นเดียวกับเขาซื้อบ้านหลังใหม่หรือได้เลื่อนตำแหน่งสูงๆเราก็ยิ่งเป็นห่วงอนาคตของลูกแต่สำหรับลูกที่กำลังแบกรับความเหนื่อยล้ามาทั้งวันเมื่อเขาต้องมาได้ยินคำถามนี้ในเวลาที่อยากพักผ่อนเขาจะรู้สึกทันทีเลยค่ะว่าความพยายามทั้งหมดที่เขาอดทนทำมามันยังดีไม่พอในสายตาของแม่ธรรมะที่จะมาช่วยดับความร้อนรุ่มในใจเราคืออนิจจังค่ะอนิจจังคือความไม่เที่ยงแท้แน่นอนโลกในยุคนี้ไม่ได้แปลว่าขยันแล้วจะรวยเร็วเสมอไปนะคะความสำเร็จของแต่ละคนมีจังหวะเวลาที่ไม่เหมือนกันมีปัจจัยแวดล้อมที่ลูกควบคุมไม่ได้มากมายเราต้องใช้ความเข้าใจในความไม่เที่ยงนี้มาเปลี่ยนคำถามที่กดดันให้เป็นอ้อมกอดทางคำพูดแทนค่ะลองเปลี่ยนมาบอกลูกว่าแม่มองเห็นความพยายามของหนูนะลูก
ค่อยๆทำไปไม่ต้องรีบร้อนแค่หนูเป็นคนดีและดูแลตัวเองได้แม่ก็ภูมิใจที่สุดแล้วคำพูดนี้จะเป็นเหมือนเกราะคุ้มกันภัยให้ลูกพร้อมออกไปสู้โลกกว้างในวันพรุ่งนี้ค่ะคำถามต้องห้ามข้อที่ 3 ทำไมกลับดึกทุกวันไม่นึกถึงแม่บ้างเหรอ นี่คือประโยคตัดพ้อที่เกิดจากความเหงาของคนเป็นแม่ล้วนๆเลยค่ะ เราแค่อยากให้ลูกมีเวลาให้เราเหมือนเมื่อก่อน อยากพูดคุย อยากแชร์เรื่องราวที่เจอมาในแต่ละวัน แต่คุณแม่คะ เราต้องย้อนกลับมามองความจริงในโลกของลูกด้วยนะคะสำหรับลูกวัยทำงาน เขาต้องใช้พลังงานมหาศาลในการต่อสู้กับผู้คนนอกบ้าน ต้องรับมือกับความกดดัน ต้องแบกภาระหน้าที่ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าในความจริงเย็นนั้น ลูกจะเพิ่งเสร็จจากการปั่นงานจนดึกดื่น หรือเขาจะแวะไปผ่อนคลายกับเพื่อนฝูงมาบ้างก็ตาม สิ่งที่เขาโหยหาที่สุดเมื่อเปิดประตูบ้านเข้ามา คือการพักผ่อนเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ชีวิตที่ร่อยหรอลงไปในแต่ละวันค่ะ เมื่อเขาต้องมาเจอกับประโยคที่ตัดสินหัวใจเขาว่าไม่นึกถึงแม่บ้างเหรอ มันคือการสาดความรู้สึกผิดใส่ลูกโดยตรงค่ะ ความรู้สึกอึดอัดนี้จะยิ่งผลักให้เขาอยากหลบหน้าเรามากขึ้น เพราะเขารู้สึกว่าแม้แต่บ้านที่ควรเป็นที่พักพิงเขาก็ยังทำหน้าที่ลูกได้ไม่ดีพอจนทำให้แม่ต้องเสียใจ การทวงถามเวลาด้วยอารมณ์แบบนี้จะทำให้บ้านกลายเป็นภาระทางอารมณ์สำหรับเขาไปซะอย่างนั้นค่ะ การดูแลปัญหานี้เราต้องนำหลักกาลัญยุตาหรือการรู้จักกาลและเวลาที่เหมาะสมมาใช้ค่ะ การเป็นแม่ที่ร่มเย็นคือการรู้จักว่าเวลาไหนควรพูดเวลาไหนควรเงียบและเวลาไหนควรแค่เพียงดูแลค่ะลองเปลี่ยนจากการทวงถามเวลาด้วยความน้อยใจเป็นการบอกลูกด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนว่าช่วงนี้งานหนักก็พักผ่อนให้เต็มที่เลยนะลูกหิวเมื่อไหร่ก็บอกนะแม่เตรียมของโปรดรอไว้เสมอการให้อิสระแบบไม่เรียกร้องนี่แหละค่ะที่จะเป็นแม่เหล็กดึงดูดให้ลูกอยากเดินออกจากห้องมาหาเราเองโดยที่เราไม่ต้องเอ่ยปากทวงเลยค่ะคำถามต้องห้ามข้อที่ 4 เมื่อไหร่จะมีครอบครัวเมื่อไหร่จะมีหลานให้แม่ชื่นใจสักทีในวันที่เราเห็นเพื่อนข้างบ้านเดินจูงมือเด็กตัวเล็กๆไปไหนมาไหนหรือเวลาที่เพื่อนๆวัยเดียวกันลงรูปอุ้มหลานลงโซเชียลดูแล้วมันช่างเป็นภาพครอบครัวที่สนุกมีสีสันและดูไม่เงียบเหงาเลยใช่ไหมคะพอเรามองกลับมาในบ้านที่เงียบกริบของเราก็อดไม่ได้ที่จะอยากให้บรรยากาศแบบนั้นเกิดขึ้นในบ้านเราบ้างเราจึงเผลอถามประโยคนี้ออกไปเพียงเพราะหวังจะเติมเต็มความสุขในใจเราแต่เราต้องไม่ลืมความจริงข้อหนึ่งค่ะว่าภาระหน้าที่และการตัดสินใจมีลูก1 คนในยุคนี้มันหนักหนาสาหัสกว่ายุคเรามากจริงๆค่ะการที่เราถามย้ำเรื่องนี้บ่อยๆจะกลายเป็นความเครียดก้อนใหญ่ที่กดทับใจลูกทำให้เขารู้สึกลำบากใจที่จะสื่อสารกับเราแก้วอยากชวนคุณแม่ลองนำหลักอนัตตามาใช้พิจารณาดูนะคะอนัตตาคือการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามความต้องการของเราแม้เขาจะเป็นลูกที่เราให้กำเนิดมาแต่ชีวิตทิศทางและการตัดสินใจเลือกคู่ครองเป็นสิทธิขาดของเขาแต่เพียงผู้เดียวค่ะเราไม่สามารถไปกะเกณฑ์ชีวิตใครได้ตลอดไปนะคะลองหันมาสร้างความสุขให้ตัวเองในวัยนี้ดูนะคะหาเวลาทำสิ่งที่ชอบปลูกต้นไม้ดอกไม้หรือพูดคุยกับเพื่อนวัยเดียวกันเมื่อเราสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องไปพึ่งพาความสุขจากชีวิตลูกความคาดหวังที่กดดันลูกก็จะค่อยๆลดลงไปเองค่ะและเมื่อลูกเห็นว่าเรามีความสุขเขาก็จะสบายใจและเปิดใจคุยกับเรามากขึ้นในที่สุดค่ะคำถามต้องห้ามข้อที่ 5 ดูลูกป้าข้างบ้านสิทำไมลูกถึงไม่เป็นแบบเขาบ้างนี่คือประโยคอันตรายที่บั่นทอนสายสัมพันธ์แม่ลูกได้รุนแรงที่สุดเลยค่ะการที่ลูกต้องถูกคนที่เขารักที่สุดนำไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมันคือการทำลายความเคารพตัวเองของลูกจนย่อยยับออกไปนอกบ้านเขาต้องแข่งขันมาเหนื่อยมากแล้วบ้านควรจะเป็นที่เดียวที่เขารู้สึกว่าได้รับการยอมรับและมีตัวตนอย่างแท้จริงค่ะ
การนำลูกไปเปรียบเทียบกับคนอื่นคือการบอกเป็นในว่าลูกคนเดิมที่อยู่ตรงหน้าเรานี้ยังไม่ดีพอสำหรับแม่ สิ่งนี้สร้างบาดแผลที่ลึกซึ้งกว่าที่เราจินตนาการไว้มากนักค่ะในมุมมองทางธรรมเราต้องใช้สัมมาทิฏฐิหรือความเห็นที่ถูกต้องตามความเป็นจริงมามองลูกเรานะคะมนุษย์ทุกคนเกิดมาพร้อมกับเมล็ดพันธุ์แห่งความดีงามที่แตกต่างกันค่ะลูกป้าข้างบ้านอาจจะเก่งเรื่องหน้าที่การงานที่ดูมั่นคงแต่ลูกของเราอาจจะเป็นคนที่มีหัวใจกตัญญูที่สุดเป็นคนที่คอยดูแลเราอย่างดีที่สุดในรูปแบบของเขาการมีสัมมาทิฏฐิจะช่วยให้เรามองเห็นข้อดีของลูกเราเองเลิกเปรียบเทียบและหันมาชื่นชมในสิ่งที่เขาเป็นค่ะประโยคชื่นชมจากใจจริงนี่แหละค่ะคือน้ำทิพย์ที่จะช่วยชโลมใจลูกให้เติบโตอย่างมั่นคงและพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกอุปสรรคบนโลกใบนี้ค่ะคุณแม่คะ ฟังมาถึงตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าคำถามทั้ง 5 ข้อล้วนมีจุดเริ่มต้นมาจากความรักและความปรารถนาดีของคนเป็นแม่ทั้งสิ้นแต่ในยุคสมัยที่โลกหมุนไปอย่างรวดเร็วความรักของเราอาจจะต้องอาศัยการกำกับดูแลด้วยสติค่ะพลังแห่งความเมตตาที่นำมาใช้พร้อมกับสตินี่แหละค่ะจะช่วยเป็นเบรกเบาๆให้เราหยุดคิดสักนิดก่อนจะพูดช่วยให้เราได้ถามตัวเองว่าประโยคที่เรากำลังจะพูดเราพูดเพื่อส่งกำลังใจให้เขาหรือเราพูดเพื่อระบายความกังวลใจของเราเองการทำหน้าที่แม่ที่ทรงพลังที่สุดในวันที่ลูกเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ใช่การคอยเข้าไปจัดการชีวิตเขาแต่คือการเป็นเหมือนร่มไม้ใหญ่เป็นบ้านที่ปลอดภัยให้เขาได้กลับมาพักพิงเมื่อเหนื่อยล้าเพียงแค่เราหันมาใช้ปิยวาจาหรือถ้อยคำที่เต็มไปด้วยความเมตตาคำพูดของเราก็จะเป็นดั่งน้ำเย็นชื่นใจที่ชโลมใจลูกได้แล้วค่ะและเมื่อเราปรับเปลี่ยนคำพูดเพียงเล็กน้อยลูกจะสัมผัสได้ถึงพื้นที่ปลอดภัยเขาจะค่อยๆกลับมาเปิดใจและเราจะได้รอยยิ้มที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักของลูกกลับคืนมาค่ะมาร่วมเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ลูกไปด้วยกันนะคะหากคุณแม่ฟังคลิปนี้จบแล้วและรู้สึกว่าเรื่องราวเหล่านี้ช่วยให้ใจเราเบาสบายขึ้นอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และส่งต่อคลิปวิดีโอนี้ไปให้เพื่อนคุณแม่ท่านอื่นๆได้ฟังด้วยนะคะและถ้าคุณแม่ท่านไหนอยากสนับสนุนช่องเล็กๆของเราสามารถกดที่ปุ่ม Super Thanks ที่เป็นไอคอนรูปหัวใจด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะแม่แก้วขอขอบคุณทุกๆการติดตามและขอบคุณที่มาร่วมแบ่งปันพื้นที่แห่งความสบายใจนี้ไปด้วยกันค่ะมาร่วมเรียนรู้และมีความสุขกับการเป็นแม่ในทุกๆวันไปพร้อมๆกันนะคะขอให้บ้านของคุณแม่ทุกท่านเต็มไปด้วยรอยยิ้มความเมตตาและความอบอุ่นนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ